ดูดิของแต่งจัดเต็มแค่ไหนอะงานเพียวคาร์บอนท่อได้เทสุดๆอะสวัสดีครับผมบีนะครับจากร้านเซอร์ไพรส์พระราม2ครับวันนี้เช่นเคยครับขออนุญาตมาเอาใจสาวก4สูบเบียงเสียงหวานอีก1คันนะครับวันนี้จะพามาชมกับเจ้าตัวนี้เลย Honda CBR 650F นะครับเป็นรถจดทะเบียนปี2017ครับชมไฟหน้า LED ฝาเครื่องของยอดนิยมนะครับความพิเศษของคันนี้บอกได้เลยครับในส่วนของชิ้นงานและของแต่งต่างๆนะครับจัดเต็มแน่นอนครับชิ้นงานคาร์บอนแทบทั้งคันจริงๆนะครับเป็นงานเพียวคาร์บอนสวยงามมากๆนะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูในคลิปเต็มนะครับแต่ก่อนอื่นๆนะครับผมเช่นเคยครับเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราในการทำคลิปต่างๆฝากกดติดตามกดแชร์และกดไลค์กำลังใจด้วยถ้าพร้อมแล้วไปดูคลิปเต็มกันครับนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรีวิวตัวรถแบบใกล้ๆกันบ้างดีกว่าพร้อมเจาะลึกสภาพตัวรถเล็กใหม่ละของแต่งต่างๆที่ให้มากันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มต้นในส่วนของหน้าปัดเลนไมค์ก่อนเลยครับตัวนี้นะครับเลขไมค์นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 20,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับเครื่องสดๆระบบไฟติดครบรอบคันครับตัวรถนะครับเราเซอร์วิสให้เรียบร้อยเรียกว่าพร้อมใช้สุดๆนะครับใครที่เอาไปอยู่ก็สามารถเอาไปออกทริปได้เลยครับเรากล้าการันตีให้นะครับมาดูในส่วนของแต่งของตัวรถบ้างดีกว่าว่าของแต่งที่ให้มาเนี่ยมีอะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มต้นในส่วนของตัวด้านหน้าก่อนเลยครับตัวนี้ด้านหน้าตัวนี้เป็นชิลหน้าแต่งตรงรุ่นนะครับสีสโมกนะครับสังเกตดูว่าชิลหน้าตัวนี้จะใหญ่เป็นพิเศษนะครับสำหรับสายออกทริปเลยตัวนี้กันลมใช้งานได้ดีมากๆนะครับไม่เหนื่อยเวลาที่ทำความเร็วสูงๆชิลตัดลมได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับไล่มาด้านล่างครับในส่วนของตัวกาดหม้อน้ำบ้างดีกว่าครับตัวกาดหม้อน้ำตัวนี้เป็นกาดหม้อน้ำแต่งตรงรุ่นเช่นกันครับอันนี้เป็นของ R&G นะครับสีดำนะครับใช้งานได้ดีมากๆเช่นกันนะครับผมไล่ขึ้นมาในส่วนของตัวถังบ้างครับความพิเศษของตัวนี้บอกได้เลยว่าคาร์บอนแน่นอนครับเต็มแน่นอนครับตัวครอบถังตัวนี้เป็นครอบถังคาร์บอนนะครับเป็นงานเพียวคาร์บอนครับเป็นทั้งครอบถังเพิ่มความเท่นะครับผมรวมถึงกันรอยจากที่เกิดจากเข็มขัดหรือกระเป๋าคาดเอวนะครับเวลาที่เราขี่รถนะครับบอกได้เลยว่าใช้งานและเซฟตี้รถได้ดีมากๆนะครับไล่มาดูในส่วนของตัวเฟรมบ้างครับไหนๆพูดถึงชิ้นคาร์บอนแล้วขออนุญาตไล่คาร์บอนต่อยาวๆเลยตัวเฟรมนะครับผมตัวนี้เป็นครอบเฟรมงานคาร์บอนนะครับเป็นเพียวคาร์บอนคาร์บอนแท้นะครับผมไม่ใช่งานเฟรมลอยน้ำนะครับบอกได้เลยว่าหายากมากๆสำหรับตัวครอบเฟรมคาร์บอนตัวนี้นะครับทำมาได้ดีมากๆและหล่อมากๆเช่นกันครับในส่วนของตัวสวิงอาร์มครับตัวนี้เป็นครอบสวิงอาร์มหลังนะครับแต่แจ้งกันตรงๆเลยไม่มีหมกเมคครับตัวครอบสวิงอาร์มตัวนี้นะครับเป็นงานคาร์บอนลอยน้ำนะครับเป็นเฟรมลอยน้ำนะครับผมแต่ว่าก็การลอยใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวไล่มาถึงจุดเด่นของตัวรถบ้างดีกว่าครับที่เรียกว่าเป็นความพิเศษของเจ้าคันนี้เลยคือในส่วนของตัวท่อครับที่ปลายท่อเป็นไทเทเนียมนะครับมาพร้อมกับสลิปออนเช่นกันแต่ความพิเศษของสลิปออนตัวนี้ครับอยู่ที่ตัวท่อที่ต่อเพิ่มออกมานะครับแยกออกมาอีกนิดนึงเพื่อเพิ่มกําลังอัดของรถนะครับบอกได้เลยว่าเสียงลั่นและแรงทอร์กหนักมากๆเลยครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไล่ขึ้นมาดูด้านหลังในส่วนของตัวไฟท้ายบ้างดีกว่าครับไฟท้ายตัวนี้เป็นไฟท้ายแต่งแบบ LED นะครับทรงก้างปลานะครับตัวนี้มีไฟเลี้ยวในตัวครับระบบไฟติดครบเซอร์วิสให้เรียบร้อยด้านหลังในส่วนของท้ายอีกอย่างครับตัวนี้เป็นท้ายสั้นแต่งตรงรุ่นเช่นกันนะครับเรียกว่าของตรงรุ่นค่อนข้างที่เยอะเลยทีเดียวนะครับไล่มาดูในส่วนของตัวยางบ้างดีกว่าครับอีกหนึ่งความสำคัญของตัวรถนะครับที่ขาดไปไม่ได้เช่นกันตัวนี้ยางหน้าหลังเป็นยางคอนตินะครับเรียกว่าใหม่มากๆนะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมเรียกว่าไม่ต้องเซอร์วิสไม่ต้องมาเปลี่ยนอะไรแล้วคันนี้พร้อมฉี่พร้อมออกทริปเลยสุดๆกันเลยทีเดียวนะครับตัวกันล้มครับมาเหลืออย่างสุดท้ายแล้วตัวนี้กันล้มเป็นกันล้มแต่งตรงรุ่นเช่นกันนะครับสีทองนะครับตัวนี้กันลอยนะครับเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับป้องกันตัวรถได้เยอะมากๆเลยทีเดียวโอเคครับผมไล่ของแต่งไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันดีกว่าพร้อมฟังเสียงเครื่องยนต์และสไตล์เครื่องยนต์ให้ฟังเสียงท่อกันนะครับว่ามันจะลั่นแค่ไหนนะครับถ้าพร้อมแล้วโอเคครับมาด้านนอกกันแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสไตล์เครื่องยนต์ให้ดูพร้อมเทสระบบต่างๆของตัวรถกันนะครับขออนุญาตสตาร์ทนิดนึงแสงจะเริ่มน้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเบิ้ลรถเลยฟังเสียงกันว่ามันจะลั่นแค่ไหนนะครับบอกได้เลยว่าลั่นถูกใจแน่นอนเดี๋ยววนดูรอบรถกันนิดนึงครับโอเคครับเดี๋ยววนดูรอบรถกันนิดนึงนะครับตัวรถสีเดิมสวยใสไร้ตำหนินะครับผมของแต่งจัดเต็มเช่นงานอย่างที่บอกไปเลยครับตัวท่อนะครับความพิเศษของตัวท่อนะครับบอกเลยว่าลั่นมากๆครับขออนุญาตเบิ้ลท่อลั่น ST นะครับผมตัวนี้ครอบเฟรมครับใสๆครับรวมถึงตัวครอบถังด้วยนะครับไฟท้ายหลังแต่งครับตัวนี้แบบกลางปลานะครับยางหน้าหลังเหลือใหม่ๆเลยตัวครอบสวยงามสวยๆครับตัวนี้กันล้มตรงรุ่นนะครับ
คเดี๋ยวดูรอบหน้าปัดเรือนใหม่กันนิดนึงนะครับขออนุญาตเปิ้ลนะครับโอเคครับขออนุญาตเปิดไฟพามาครับระบบไฟติดครบทุกจุดนะครับตัวนี้ใช้ได้หมดสูงต่ำนะครับไล่ไม้ครบจบหมดแล้วพร้อมหล่อพร้อมขี่พร้อมออกทริปกันเลยทีเดียวชิวหน้าขนาดใหญ่พิเศษครับโอเคครับผมโอเคเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องยนต์ก่อนนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวรถนะผมวันนี้ก็มีโปรโมชั่นมาแจ้งนะผมสำหรับท่านที่ออกรถกับทางร้านเราเซลไบนะผมของแถมที่ท่านจะได้รับนะผมมีดังนี้เลยอย่างที่เห็นครับผมหมวกกันน็อกฟรีๆนะผมแบบนี้1ใบครับผมสามารถเลือกลายเลือกไซส์ได้เลยอย่างที่2ครับโปรโมชั่นแถมน้ำมันเต็มถังครับออกรถจากเรานะผมแถมน้ำมันเต็มถังทุกคัน3ครับผมเซอร์วิสรถนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คระบบให้ก่อนปล่อยรถทุกคันนะครับโอเคแล้วก็หมวกกันน็อกนะสำหรับท่านใดที่หมวกกันน็อกอยู่แล้วก็สามารถเลือกรับเป็นตัวสแตนตั้งรถเซอร์วิสรถได้นะครับผมสำหรับอย่างวันนี้ก็ยังไงฝากร้านเซอร์ไบไว้ด้วยนะครับผมร้านเรามีช่องทางการติดต่อก็ดังนี้เลยนะครับผมสนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้เลยยังไงก็วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ